นะเธอจ๋าอันนี้การทดสอบเสียงนะเพลงต่อครับเพลงต่อครับบอกแล้วเด้อโอ้โหว่าเรื่องฮอปเพลงเดียวครับทีมงานสลีไลท์แอนซาว